สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby Walk นะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องบินบังคับอีกหนึ่งลำมาให้ชมเป็นเครื่องบินซุปเปอร์ดีแคทลอนนะครับลำนี้นะครับปีกยาว1เมตร40เซนติเมตรนะครับเนื่องจากว่าเครื่องบินซุปเปอร์ดีแคทลอนลำที่แล้วนะครับมันบินดีจริงๆคุณผู้ชมครั้งนี้ผมก็เลยอยากจะขยายไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับก็เลยสร้างเครื่องบินซุปเปอร์ดีแคทลอนขึ้นมาอีกลำหนึ่งใช้แบบแปลนเดียวกันกับเครื่องบินซุปเปอร์ดีแคทลอนลำที่แล้วเลยและสำหรับคนที่อยากจะทำเล่นเหมือนกันนะคุณก็ไปเอาแบบแปลนได้เลยนะครับผมได้ทิ้งแบบแปลนของเครื่องบินบังคับลำนี้ไว้แล้วนะที่คอมเมนต์นะครับเครื่องบินซุปเปอร์ดีแคทลอนลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินไฟฟ้านะครับลำนี้ใช้โฟมทั้งลำเลยในการสร้างนะครับลำตัวก็จะใช้โฟมอัด5มิลส่วนปีกเนี่ยเราจะใช้โฟมปอน 3A ในการทำเป็นปีกของเขานะครับก็ลองหาซื้อตามร้านศึกษาพันธุ์ดูแล้วกันนะครับมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโฟม5มิลหรือว่าโฟมปอน 3A แบบนี้นะครับเครื่องบินลำนี้นะครับผมทำสีด้วยสติกเกอร์นะสำหรับการทำสีเครื่องบินบังคับด้วยสติกเกอร์นะครับเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาก่อนนะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันสามารถยืดได้นะครับถ้ามันโดนความร้อนทีนี้นะครับในการทำเครื่องบินบังคับเนี่ยจุดที่มันค่อนข้างยากก็คือตามเว้าตามโค้งต่างๆนะครับวิธีการเข้ามุมเข้าโค้งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปลายปีกหรือว่าด้านล่างของเครื่องบินบังคับหรือว่าตรงไหนก็ตามนะครับที่เราต้องการความเรียบแล้วก็ต้องการให้มันเข้ามุมเข้าโค้งของมันวิธีการก็คือเราต้องทำให้สติกเกอร์เนี่ยมันยืดด้วยความร้อนก่อนนะครับเราก็แค่เอาไดร์เป่าผมเนี่ยค่อยๆเป่าจนกว่าสติกเกอร์มันจะยืดออกมานะครับในขณะที่มันยืดออกมานะครับให้เราดึงให้ตึงนะครับแล้วเราก็รีบหุ้มเลยขณะที่มันกำลังร้อนอยู่หรือว่ามันยืดอยู่แล้วปล่อยให้มันเย็นมันจะเข้ารูปเข้าทรงของมันเลยนะครับมันจะเรียบเข้ากับพื้นผิวของเครื่องบินของเราเลยคุณผู้ชมส่วนสเปคชุดไฟที่ผมเตรียมมาไว้ใส่เครื่องบินซุปเปอร์ดีแคทลอนลำนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ 1,400 kV นะครับเบอร์ 2815 สปีด 40 แอมป์นะครับเซอร์โว 4 ตัวแบตเตอรี่ 3-4 เซลล์นะครับแล้วก็ใบพัด 8 นิ้วคุณผู้ชมส่วนลำนี้ก็ดำเนินการไปประมาณ 90% แล้วคุณผู้ชมเหลือทำซุ้มล้อนะครับแล้วก็ทำที่ค้ำปีกใส่รายละเอียดต่างๆเท่านั้นก็เสร็จแล้วนะครับก็เหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนแล้วแหละนะครับก็จะเสร็จแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับวันนี้เอามาให้ดูเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากได้แบบแปลนเครื่องบินลำนี้เนี่ยคุณเข้าไปที่คอมเมนต์เลยนะครับไปที่เม้นต์แรกกดเข้าไปในลิงก์นะครับมันจะเข้าสู่หน้าการดาวน์โหลดให้สังเกตลูกศรด้านบนนะครับมุมขวาบนนะกดตรงนั้นได้เลยนะครับมันก็จะดาวน์โหลดมาใส่เครื่องเราแล้วนะครับทีนี้ก็อยากปริ้นขนาดเท่าไหร่ก็ไปปรับขนาดดูแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ